เราจะมาทำตามอีโมจิข้างบนนี้เลยนะอันแรกนี่เราก็จะเอาเป็นถั่วนี่แล้วแกะเอาจากถุงเป็นถั่วอันแรกก็ไม่เอานี่เป็นถั่วอย่างนี้เลยแต่อุ้ยมากสองเป็นเกี๊ยวเดี๋ยวเราจะเอาชุดเกี๊ยวกันนี่เกี๊ยวเกี๊ยวอันนี้อันใหม่เลยนะกลัวขาดแต่ว่าแกะแบบทำขนมหน่อยส่วนน้องขาดแล้วอันนี้อันใหม่เลยเพราะว่าทำไมมันจืดพี่ก็แกะเสร็จแล้วนะนี่เป็นเกี๊ยวแบบนี้เลยนี่คือเนื้อดีมากดูดิบีบตัวนี้สโลว์ด้วยอ่ะเป็นฟักทองนะคะไปทุเรียนนะคะนี่นะคะต่อไปก็เป็นขนมปังนะทุกคนอันนี้เนื้อดีมากตรงฝั่งเนี้ยเขาแบบเนื้อดีมากใครอยากได้อะไรมาอีกนะคะพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะ